สวัสดีจ้ามือนีมาแล้วเซนสวัสดีครับยูสวัสดีครับกินลาบขมมือนี่ขมอีหลีบ่ได้ใส่บักนาวเลย แล้วก็มีก้อยบักเขือพักก็มีหลายอย่างมือนี่ได้พักมาหลายครบอ่ะตาละพี่กำใช่ครับครับกินกับข้าวเจ้ามือนี่ข้าวเจ้าลาบขมลาบดิบด้วยนี่มักวันละน้ำป้อมพอสิเฮ็ดน้อยเดี๋ยวก็เฮ็ดออกมากก็ต้องหมากลายบางครั้งมันง่ายบางเนี่ยแซ่บวันแรกเด็กก้อยขมเดี๋ยวนี้แซ่บสงสัยเนื้อมันสดมันแซ่บมันทุกเทียต้องใส่บักนาวน้ำบักนาวเดี๋ยวนี้ใส่ยามีพริกเสียงแอร์อยู่ข้างหลังน้ำมือมันห่อนปล่อยเกลือก้อยบักเขือง่ายๆฟันแล้วก็บีบบักนาวน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลน้อยหนึ่งได้แค่นั้นมะเมียงแต่หักแซ่บเอาบักเขือกึกบักเขืออันแก่ๆมาเห็ดมันยังแซ่บออกกระบอกเฟียนเป็นไรแต่ก็โอเคแต่ก็ดีก็ไม่กินมะเขือขึ้นไม่อยากกินมะเขือขึ้นบ้านเฮาก็ได้กินจัดอีนี่สแหน่หลังบ้านนี่กระถางไปร้านแขกวันนี้สแหน่มองงามกันเลยว่าเอาแล้วมาเล่มของเจ้าของใส่โอเคหอมป้อมปุ่มข้างใหญ่เนื้องามมือตรงนี้แดงจึ้งครึ่ง
ต้นหอมต้นหอมกระวานบวกแล้วก็บรอกโคลีน้ำดอกมันพัดให้พ่อใหญ่กินพัดให้ผัวกินก้านมันจะฟองมากินก้านพักบรอกโคลีเมื่อวานกินไป2 ดอกแล้วเนาะWhat one? Cucumber? Up. Yeah. Now. On camera. Say สวัสดีครับ ขอบคุณครับมามีแม่ขอบคุณครับมามีแม่ Now. Come on. Say ขอบคุณครับ Thank you, Mom. Cháo sốt nam ơi quay bữa kia nóแซ่บวันนี้ออกไปหาซื้อเนื้อป่าก็บ่ได้ดอกบ่มีป่าเขาติดมือมาละหลับสับอีกเห็นยายนุ่งแล้วแม่นุ่งแล้วกินมาหลายมือแล้วกับผัวเราเขาติดมือขนาดบริเห็นให้เห็นหน้าได้นี่เขายังติดมือไปได้หอมป้อมมาอีกงามมือนี่ก็ได้ยำมีลาบดิบบึงเนี่ยแซ่บอยากน้ำบอก้อยขมอันนี้ก็ขมอีก
เดียวก็บ่เพอร์เฟกต์อีหยังหรอกกันเฮ็ดถ่ายกล่องแต่ก็เอาใส่ไปเนาะคือจังเว้าล่ะคันบ่เอาใส่แล้วก็สิขี้คร้านมันเที่ยก็พลาดแน่บางเที่ยก็จังซี่ล่ะเบอๆปาๆไปจังซี่โอ้ยลาบคมมันเฮาก็เอิ้นก้อยขมเนาะถ้ามันเห็นผักบุ้นๆนี่งามผักหอมป้อมนี่ต้นหอมป้อมได้มา3 มัดนะโอ้ยเผ็ดอย่ามาพริกเมื่อกี้อันเยอะจินนี่โจได้เราได้กินมะเขืออันนี้แล้วคือสิมากเจ้าข่อยอยากกินมะเขือเพิ่นมะเขือหยาบอันนั้นมันพลอยอย่ามาพริกไปนิดนึงก็คือพ่อแล้วล่ะอันเขาครัวบักพริกผงก็ใส่ได้นี่บ่มันมาบ่ใส่แล้วก็อันบักพริกอันนี้ก็ซอยใส่น้ำนี่พริกนี่ก็ซอยใส่น้ำนึงให้ลาบก้อยขมได้กินอีหลีหวังว่าโอเคกินข้าวบดทุกเม็ดเด้กับบดทุกเม็ดหรอกว่าจะเดี๋ยวตุ่นเศร้าให้เศร้าหน้าเขาเต็มปากว่าอีกเหรอจับก้อยปลาเกลือมันออกสมเข้มๆนัวๆบ่ใส่บักพริกบ่ใส่หยัง
ในคำแบบไงอืมคำสุดท้ายคลิปนี้แหละสิเป็นคลิปอัน16 นาทีบ่เคยได้เฮ็ดโดดอันบ่เคยเฮ็ดคลิปยาวมันสิเทียยามทันเนาะได้กินอาหารแซ่บก็เลยคุยไปโดนจังซี่นะเพิ่นคุยเพิ่นคำสุดท้ายจากคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วเนาะ16เกือบ17 นาที17 นาทีกว่าแล้วโอเคทำมาคำเซ็ตกู๊ดบายเบบี้มาดอนเซ็ตขอบคุณครับครับเซ็ตขอบคุณครับเซ็ต ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ้งโอเคจ้าบ๊ายบาย บาย